พี่ก้องครับแล้วถ้าสมมติว่าจะให้พี่ตั้งชื่อบ้านให้ได้ไหมพี่บ้านหลังนี้แหละครับใช่ครับแต่ผมเห็นในเฟซใน IG พี่ก็จะตั้งเขียนว่าบ้านต้นไม้ใช่ไหมใช่ครับเป็นสิ่งที่พี่ก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าทำไมถึงตั้งชื่อที่มันดีกว่านี้ไม่ได้ พี่พยายามตั้งใจคิดสิ่งนี้มา 2-3 ปีเลยครับคิดว่าถ้าเป็นบ้านเราก็ตั้งชื่อหนังสือเราได้วิจิตรพิสดารเนาะ ถ้าเป็นชื่อบ้านมันน่าจะพิเศษบางอย่างสินะแต่จนแล้วจนรอดเลยฮะรอบแล้วรอบเล่าก็ไม่สามารถตั้งชื่อที่คิดว่าดีกว่าบ้านต้นไม้ได้ก็ไม่ต้องคิดว่าสร้างบ้านเพื่ออวดใครหรือตั้งชื่อเพื่อจะโชว์อะไรแต่ว่าก็แค่ใช้เพื่อสื่อสารหรือเปล่าไม่รู้นะฮะครับทีนี้โจทย์อย่างหนึ่งที่พี่บอกสามนิกไปก็คืออยากมีเปรแล้วก็เป็นมุมนี้เลยจริงๆแล้วเป็นโจทย์จากภรรยาครับคือภรรยาเป็นศัลยแพทย์เป็นหมอผ่าตัดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาจะยืนนานเขาก็รีเควสต์อาจารย์กับทางอาจารย์จุลพรว่าอยากมีที่ไว้ผูกเปลนอนตรงไหนก็ได้ในบ้านนะครับทีแรกสุดเขาคิดว่าเขาอยากได้ชั้น2เขารู้สึกว่ามันคงชิลดีแบบออกจากห้องนอนมาแล้วก็นอนเปลแต่เราก็คิดว่าเฮ้ยมันอันตรายเปล่าวะตกชั้น2นี่มันจะหนักเลยนะตกสูงเลยใช่ก็เลยหาจุดหนึ่งซึ่งก็กลายเป็นจุดนี้ครับก็เป็นพื้นที่ที่เป็นระเบียงด้วยได้เห็นต้นไม้ด้วยแล้วก็อาจารย์จุนก็บอกว่าให้ใช้เปลแบบไปสนามดีกว่าก็คือไม่ใช้ก็ถอดออกแล้วก็พับหรือกระเป๋าใบนิดเดียวฮะแล้วอยากผูกก็เอามาขึงแล้วก็สามารถทำให้พื้นที่นี้มันใช้สอยได้หลายอย่างได้ด้วยครับครับก็ถือว่าเป็นมุมที่อันนี้เราได้ต้นกล้วยจากเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็ยังจะเห็นว่าต้นจามจุรีเนี่ยมันก็จะแผ่ออกมาแล้วก็ผมว่าก็เป็นเฟรมที่สวยเฟรมหนึ่งนะครับแล้วก็อย่างวันนี้ฝนมันค่อนข้างจะตกฝนกำลังจะตกอะเนาะแต่ว่าวันที่แดดร้อนๆตรงนี้ก็ไม่ร้อนนะฮะก็เป็นพื้นที่ที่เรียกว่าเย็นทั้งวันนะฮะก็เหมาะกับการปลูกเปลนอนครับครับดีใจนะครับพี่ต้องขอบคุณพี่อีกครั้งนึงครับที่เปิดบ้านให้มาถ่ายทำนะครับครับผมก็จะบอกพี่อีกครั้งนึงหลังจากที่ได้บอกไปแล้วตอนที่ได้ไปสัมภาษณ์ใน Coming of Age ว่าผมก็เติบโตมาด้วยกันมีพี่เป็นแบบไอดอลเลยครับโอ้โหเกินไปดีใจมากครับพี่อย่างคลิปนี้ผมรู้สึกว่าผมคงไม่ได้มีโอกาสที่จะได้มาถามพี่ก้องบ่อยๆอะไรเงี้ยครับก็คลิปนี้นอกจากถามเรื่องบ้านแล้วก็อาจจะถามเรื่องไลฟ์สไตล์เรื่องชีวิตอะไรพี่ไปด้วยนะฮะแล้วก็อย่างนึงที่มันสำคัญมากๆแล้วผมอยากจะให้คนที่ดูบ้านในช่องผมได้เรียนรู้เยอะๆเลยก็คือเรื่องของการที่พี่ก้องอยากจะสร้างผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมหรือว่าโลกให้น้อยมากที่สุดในการทำบ้านใช่ไหมครับผมครับคลิปนี้เรามีสปอนเซอร์ด้วยนะครับกับ Sunday Insurtech ครับประกันสุขภาพและประกันรถยนต์ยุคใหม่ที่ซื้อออนไลน์ได้ง่ายๆในราคาที่ make sense แต่ยังให้ความคุ้มครองที่ดียิ่งขึ้นนะครับด้วยประกันที่ออกแบบมาด้วยใจแล้วคุณจะลืมประสบการณ์ประกันภัยแบบเดิมๆไปเลยครับข้อดีคือเราไม่ต้องสำรองจ่ายนะครับแถมทำทุกอย่างได้ผ่านแอป Jolly Super App by Sunday ถือเป็นประกันแบบสมาร์ทที่คุ้มค่าเข้าใจทุกความต้องการของคนรุ่นใหม่ใครที่กำลังมองหาประกันเพื่อลดหย่อนในช่วงปลายปีนะครับผมมีส่วนลดพิเศษให้ 10% นะครับเพียงแค่ใส่โค้ด GAP ธนเวชในหน้าชำระเงินของ easysunday.com นะครับผมจะขึ้นคอนแทคไว้ให้บนหน้าจอรวมถึง description ใต้คลิปนะครับตอนนี้ก็ให้พี่ก้องพามาดูกรงเลี้ยงไก่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่พี่ก้องอยากจะมีเป็นโจทย์ที่ตั้งแต่แรกเลยฮะคือตอนเด็กๆพี่เคยเลี้ยงไก่แจ้ธรรมดาใช่ไหมฮะแล้วก็รู้สึกว่ามันน่ารักดีคือชอบตรงที่มันเชื่องนะครับแล้วก็พอวันหนึ่งที่เราโตขึ้นมาเรามาทำงานแล้วเราก็พบว่ามันมีเรื่องเลี้ยงไก่เพื่อเอาไข่แล้วพบว่าไข่ทุกวันนี้ท้องตลาดมันก็อาจจะมียาปฏิชีวนะที่อยู่กับไก่ค่อนข้างเยอะการที่กินไข่จากไก่บ้านเรามันก็ปลอดภัยแต่อีกแง่นึงอาจจะเป็นความรู้สึกว่าเดินมาเปิดกรงหยิบไข่ออกมาทำอาหารมันดูเป็นแบบชีวิตที่น่ารักดีนะฮะก็อยากมีสิ่งนั้นแต่ว่าเหนืออื่นใดเลยครับคือชีวิตแบบเมื่อกี้มันจะเป็นชีวิตแบบเกษตรอยู่แต่ว่าวันหนึ่งที่ทำเดอะคลาวไปแล้วก็ไปสัมภาษณ์คนแล้วก็ไปเจอเรื่องราวนึงคือไก่ที่มันไข่เป็นสีครับคือไข่มันเนี่ย
ตอกออกมามันจะเหมือนกับไข่ปกติที่เราทานกันนะครับแต่ว่าตัวมันเองมันจะมีทั้งสีฟ้าสีชมพูสีน้ำตาลเปลือกจะไม่ได้เป็นสีแบบออกครีมอย่างที่เราเห็นกันเป็นแพนโทนเลยฮะมีแบบว่าพันธุ์ไหนจะเป็นสีอะไรเยอะมากแล้วตัวมันเองอ่ะก็เป็นขนสีด้วยเลยคิดว่าอ้าวทั้งนั้นเราก็เลี้ยงประดับได้ด้วยนี่หว่าก็เลยคิดว่าเหมือนเราเลี้ยงสุนัขอะฮะแต่ว่าเป็นไก่ที่เดินอยู่ในบ้านน่าจะดีครับแล้วก็นอกจากกรงเลี้ยงไก่แล้วด้านหลังก็จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์เครื่องมือทำสวนอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับคือโซนนี้อาจารย์จุลพรและคุณทรายที่เป็นคนออกแบบบ้านเนี่ยก็ตั้งใจว่าเขาคิดว่าบ้านมันไม่ควรมีแค่บ้านมันควรมีพื้นที่การใช้ชีวิตอย่างเช่นกรงไก่เนี่ยก็ตั้งใจออกแบบสุดๆใช้วัสดุเดียวกับบ้านเลยนะครับหลังคาเดียวกับบ้านไม้ฝาบ้านนี่เลยเอามาทำเลยนะฮะแล้วก็ทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งที่ไปกับบ้านได้แล้วก็อาจารย์บอกว่าถ้าคุณจะทำสวนนะคุณต้องมีชั้นเก็บเครื่องมือต้องมีตู้เก็บของอย่างจริงจังก็มีอย่างจริงจังแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราชอบแล้วคิดว่าง่ายดีคือการเลี้ยงเห็ดครับคือมันแค่ซื้อถุงเห็ดมาวางให้มันชื้นๆมืดๆเดี๋ยวมันก็ออกแล้วพบว่าเฮ้ยมันเป็นการผลิตอาหารที่ง่ายจังไปปลูกผักต้องรดน้ำอะไรวุ่นวายมีเห็ดมันดีแล้วเห็ดยุคนี้มันก็มีแบบหลายพันหลายสีแล้วก็กินง่ายใช้งานง่ายก็เลยมีตู้เก็บเห็ดด้วยครับเมื่อกี้เราคุยกันก็มืดๆนะพี่ตกอันนี้ฝนตกแล้วแต่แดดออกครับใช่ครับมีทุกอย่างฮะเดี๋ยวเราหลบฝนกันนิดนึงก่อนนะครับครับผมแล้วปกติพี่ก้องจะปล่อยเขาออกมาเดินเล่นบ่อยไหมฮะทุกวันนะครับคือตอนเช้าก็ปล่อยออกมาทิ้งไว้ตอนเย็นก็กลับไปเก็บพวกไก่เด็กครับไก่เด็กยังไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวแต่ว่าไก่ตัวรุ่นที่โตแล้วเนี่ยกลับบ้านเองได้ครับดูเหมือนเขาอยากไปนะพี่ครับทุกตัวนี้มีชื่อหรือยังฮะมีฮะตัวนี้ชื่อ Splash ฮะมันคือชื่อพันธุ์ Orpington Splash ซึ่งเป็นสีเป็นจะ Splash นะฮะนี่ท่าอย่างนี้เหมือนเป็นแบบเวลาเขาถ่ายรูปกับนกอินทรีอย่างนี้ใช่ครับก็จะเห็นว่านี่ฮะมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่อยู่กับเราแล้วมันก็ชอบคนแล้วมันก็นิ่งทีนี้อยากถามพี่ก้องถึงเรื่องการออกแบบบ้านหลังนี้ครับพี่ก้องเลือกให้อาจารย์จุลพรจากป่าเหนือซูโรมาออกแบบให้ใช่ครับทำไมพี่ก้องถึงเลือกเป็นอาจารย์จุลพรเมื่อสัก10 กว่าปีก่อนเคยสัมภาษณ์อาจารย์ครับตอนนั้นน่าจะเป็นเรื่องปลูกป่ามั้งตอนนั้นเราใกล้กับคำว่าการสร้างบ้านมากคือเรากับบ้านเนี่ยโอ้โหมันเด็กวัยรุ่นนะเนาะมันก็ไกลมากๆแต่ก็รู้ว่าเฮ้ยคนนี้ปลูกป่าเจ๋งว่ะสามารถเปลี่ยนที่เปล่าๆให้กลายเป็นป่าแบบมีวิธีคิดที่น่าสนใจแล้วก็สักพักเริ่มรู้ว่าเขาเป็นสถาปนิกว่าเขาทำงานเรื่องสถาปนิกพื้นถิ่นที่พยายามจะไปเก็บรายละเอียดของงานสถาปัตย์พื้นถิ่นจากชนเผ่าต่างๆจากความเป็นไทยแล้วก็เอามาประยุกต์ให้มันร่วมสมัยได้ก็เลยชอบครับแต่พอคิดว่าวันหนึ่งที่มีบ้านก็ต้องให้อาจารย์จุลพรนี่แหละเพราะว่าเราอยากได้บ้านที่มีความเป็นไทยที่เป็นอนาคตเป็นไทยที่เป็นอนาคตนะใช่ครับจริงๆถ้าบีนดิ้งนี้มันคืออะไรพี่ยั่งยืนป่ะหรือไม่ใช่ยั่งยืนใช่ครับคือมีวันหนึ่งที่เราทำเรื่องความยั่งยืนนะฮะเราก็ไปเห็นว่าฝรั่งก็จะบอกว่าถ้าอยากสร้างที่อยู่ที่ยั่งยืนมันต้องประกอบไปด้วยดังต่อไปนี้เช่นคุณต้องใช้แสงคุณต้องมีการใช้พลังงานที่น้อยคุณต้องมีพื้นที่ปลูกอาหารในบ้านคุณต้องนั่นต้องโน่นต้องนี่ทั้งโลกก็บอกว่าโหเจ๋งว่านี่คือบ้านแห่งอนาคตพอกลับไปดูนี่คือบ้านไทยชัดๆแล้วก็มีสิ่งพวกนี้อยู่ในบ้านเราหมดแล้วแต่ว่าเราไม่สนใจมันเพราะเราดูเชยหรือว่าเป็นศาลพระภูมิหรือเปล่าแต่ว่าพอที่วันที่ฝรั่งพูดนะฮะแต่เป็นทฤษฎีเป็นเรื่องบรรดามันดูแบบว่าเฮ้ยมันน่าฟังพี่ว่านั่นคืออนาคตที่มาจากอดีตของเราเพราะฉะนั้นก็ชวนอาจารย์จุนนี่แหละครับว่าอาจารย์ครับช่วยสร้างบ้านที่เอาภูมิปัญญาในอดีตมาทำให้บ้านมันไปสู่อนาคตอย่างยั่งยืนกันครับคือถ้าเกิดว่าใครตามอาจารย์จุนก็คือที่ทำบ้านให้พี่ต่อแล้วก็ปลูกป่าขนาดใหญ่มากๆเลยนะพี่ใช่ครับหรือแม้กระทั่งการที่บางทีเขาจะฟื้นฟูนิเวศของที่ดินก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับใช่ครับคือมันเหมือนเป็นทางการทำองค์รวมเนาะคือไม่ใช่แค่ทำบ้านหนึ่งหลังแล้วก็เอาแลนด์สเคปไปทำสวนแต่ว่ามันคือการสร้างชีวิตสร้างนิเวศขึ้นมาแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งสำคัญมากเลยคือว่าอยากมีบ้านที่อยู่กับต้นไม้ครับเด็กแต่คนควรจะมีสิ่งนั้นจะปีนต้นไม้ที่มาอยู่บนบ้านแล้วก็พบว่าการรอต้นไม้มันโตมานานก็พยายามจะซื้อที่ที่มีต้นไม้ใหญ่ใช่ไหมฮะการปลูกบ้านข้างต้นไม้ใหญ่เนี่ยทุกคนบอกว่าให้ระวังถ้าบ้านมาก่อนคืออย่าปลูกต้นไม้ใกล้บ้านแต่ถ้าต้นไม้มาก่อนแล้วบ้านจะอยู่ยังไงซึ่งจริงๆต้นที่พี่ก้องว่าก็คือต้นนี้นะฮะใช่ครับพุ่มมันก็ใหญ่มากครับกินพื้นที่สักครึ่งนึงของที่ได้มั้งครับ
ก็อาจารย์จุลพรก็เลยแนะนำ2อย่างครับอย่างแรกเขาก็เดี๋ยวเขาไปออกแบบมาให้เพื่อให้บ้านกับต้นไม้มันอยู่ด้วยกันได้ในระยะยาวแปลว่าใน20 ปีมันจะไม่ควรกันครับอันที่2แกบอกว่าคุณต้องไปหาลูกขกรเขาก็จะมาทำงานกับสถาปนิกเอาแบบมากางกันดูว่าตรงไหนบ้างที่ต้องโดนฉันจะตัดหลบให้แล้วก็ทำให้ต้นไม้ถูกตัดอย่างถูกต้องเพื่อที่จะก่อสร้างได้จริงๆต้องบอกว่าอย่างจามจุรีถ้าเอาสิ่งที่คนทั่วไปกลัวอย่างหนึ่งก็คือกิ่งมันหักได้2ก็คือรากมันจะชอนชัยไปตามโครงสร้างบ้านอะไรอย่างนี้ซึ่งอย่างที่เรารู้กันว่าไม่ควรจะมีจริงๆแต่ว่าพอพี่ก้องมีโจทย์แบบนี้แล้วก็เลยเป็นสิ่งที่ท้าทายมากที่อาจารย์จุนจะต้องทำให้ได้แล้วก็มีลูกกรมาช่วยด้วยใช่ครับทางแก้ปัญหา2ปัญหานั้นของอาจารย์จุนนะฮะคือเอาเรื่องรากก่อนเรื่องรากเนี่ยเขาบอกว่าจามจุรีเป็นรากที่มันอยู่ผิวดินประมาณ50 เซนจากพื้นดินเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็รากมันจะแผ่ออกมาเท่ากับเรือนยอดเพราะฉะนั้นพอรากเขาแผ่ออกไปรอบๆแล้วอยู่ค่อนข้างตื้นนะครับสิ่งที่ต้องระวังอย่างแรกคือเรื่องเสาเข็มตอนสร้างเพราะถ้าว่าตอกลงไปแล้วโดนรากใหญ่ๆของเขาอาจจะช็อกตายได้ก็ต้องระวังคือ1คือตอนจะตอกเสาเข็มก็ต้องมาเช็คกับอุปกรณ์เช่นเดียวกันฮะเขาจะเอาเสียมลมไล่เสียมลมคือลมแรงๆอัดเข้าไปให้เห็นยิงดินเข้าไปเลยนะฮะเอาดินออกให้เห็นว่าตัวรากอยู่แนวไหนแล้วรากตรงนี้เสาเข็มโดนไหมถ้าโดนให้ขยับเสาเข็มนั่นคือเรื่องรากแล้วก็อีกอันนึงที่อาจารย์จุลพรแนะนำนะแต่ผมไม่ได้ทำคืออาจารย์อยากให้สร้างกำแพงคอนกรีตล้อมรากด้านนี้ที่เหมือนผมเคยได้ยินอยู่เหมือนกันนะฮะซึ่งข้อดีคือทำให้เหมือนอยู่ในกระถางนะครับที่รากไม่เอามาชนชัยบ้านแน่นอนนะครับแต่อย่างที่บอกไปแล้วฮะว่ารากกับเรือนยอดมันขนาดสัมพันธ์กันถ้ามีกำแพงอยู่นี่จะหดเข้ามาเป็นเหมือนบอนไซซึ่งเขาก็ประเมินแล้วคิดว่าเสียดายก็เลยแบบจ้างให้ผมไม่สร้างนะให้มันปล่อยไปแล้วก็รับความเสี่ยงกันไปนั่นคือเรื่องรากทีนี้เรื่องกิ่งซึ่งคลาสสิกมากสิ่งที่เรากลัวคือเรากลัวมันตกใส่หลังคาบ้านแต่เราไม่กลัวมันตกใส่สนามเพราะฉะนั้นก็คือว่าตัดแต่งให้กิ่งมันไม่อยู่บนหลังคาครับแล้วก็พอตัดเสร็จปั๊บมันจะเกิดการแตกเรียกว่ากิ่งกระโดงคือกิ่งใหม่ที่มันแตกขึ้นมาเล็กๆใช่ไหมฮะก็ตัดอีกรอบนึงกิ่งกระโดงไหนที่มันชี้เข้าบ้านตัดออกกิ่งไหนที่มันออกก็ปล่อยมันออกไปอาจจะเกิดกิ่งกระโดงใหม่รอบ3ชี้เข้าไปอีกตัดอีกไอ้ที่ชี้ออกปล่อยมันออกไปต้นไม้มันจะเริ่มรู้แล้วฮะว่าโตทางไหนแล้วมันจะโตได้พอสมมติโดนตัดสัก 3-4 ครั้งเนี่ยก็จะไม่ฝืนโตทั้งนั้นใช่ฮะมันก็จะไปทางที่ไปได้ตามอิสระของมันแต่อย่างนี้แสดงว่าพี่ก็ต้องเสียค่าเมนเทนแนนซ์บ่อยหน่อยใช่ไหมฮะสมมติว่าถ้ามีกิ่งไหนที่มันพุ่งเข้ามาหาบ้านช่วงก่อสร้างบ่อยหน่อยฮะเราสร้างประมาณ2 ปีก็ทำประมาณ 2-3 รอบนะฮะแต่หลังจากนี้ไปก็ทำปีละครั้งนะฮะหลังจากที่พอมีการสร้างเสร็จแล้วเนี่ยต้นไม้มันส่งผลอะไรกับบ้านอีกเพิ่มเติมไหมครับพี่คือตอนที่เราให้โจทย์กับอาจารย์นะฮะคือเราคิดเชิงสุนทรียะเป็นหลักคือเรารู้สึกว่าเรามีต้นไม้ใหญ่อยู่1 ต้นในบ้านเราอยากซึมซับความงามของมันอยากดูวิวกับมันให้ได้เยอะๆครับแล้วก็ถ้าเป็นมนุษย์ทั่วไปเนี่ยจะเป็นมุมโคนต้นนั่งโคนต้นมองแงนหน้ามองมันใช่ไหมฮะแต่เรารู้สึกว่าเราชอบเวลาที่เดินพวก canopy walk ที่ทางเดินสูงๆมันทำให้เราได้อยู่ในสายตาของนกได้อยู่บนเรือนยอดเราชอบอยากบอกว่าอยากมีอย่างนี้บ้างครับอาจารย์ทำยังไงดีอาจารย์ก็ได้ออกแบบมาให้ว่าต้นนี้และบ้านหลังนี้คุณสามารถเทควิวได้หลายมุมด้านล่างจะนั่งพิงมันจะมองมันก็ได้แล้วก็มุมเรือนยอดที่ก็คืออยู่รับสายตาก็จะมี2มุมอะไรครับอีกอันนึงที่พี่ไม่รู้แต่ว่าอาจารย์ทำมาให้แล้วดีมากๆคืออาจารย์บอกว่าจามจุรีชื่อเรนทรีคือต้นไม้แห่งฝนนะครับซึ่งมันมีความเย็นทำยังไงให้ไอเย็นให้มันแผ่เข้าไปในบ้านให้ได้สิ่งที่อาจารย์พยายามทำก็คือว่าออกแบบระบบลมภายในบ้านให้โฟลว์ให้ความร้อนไหลขึ้นพอร้อนไหลขึ้นปั๊บอากาศข้างล่างก็ไม่มีพอเย็นจากต้นไม้มันก็ไหลเข้ากลางคืนเวลานอนนะฮะถ้านอนต้องห่มผ้าถ้านอนหน้าโซฟาเนี่ยนะฮะต้องห่มผ้าเพราะมันหนาวมากความเย็นจากต้นไม้มันเข้ามาคือถ้าให้นึกภาพก็คือคล้ายๆกับว่าเรามีเครื่องพ่นไอความเย็นอยู่หน้าบ้านพอเป็นบ้านเป็นบานเฟียมทุกทางใช่ไหมฮะมันก็เข้าง่ายครับทีนี้ถ้าต่อเนื่องจากเรื่องต้นจามจุรีให้พี่ก้องพูดถึงแลนด์สเคปหรือว่าการจัดการพื้นที่โล่งรอบบ้านนิดนึงฮะเราก็เป็นศิษย์หลายท่านนะฮะ เรื่องสนามเป็นเรื่องที่คนถามกันมากว่าเอาอะไรยังไงสิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจว่าเราจะไม่ทำไม่ได้คือการปลูกหญ้าครับสนามหญ้าเป็นความ
ความสูญเสียทางทรัพยากรค่อนข้างเยอะในแง่การ maintenance มันทั้งน้ำทั้งเครื่องตัดหญ้าทั้งน้ำต้องใช้เครื่องจักรมาจัดการมันนะครับก็เลยคิดว่าไปทางพืชคลุมดินเช่นใบต่างเหรียญหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะหรือว่าโคลเวอร์อะไรก็ว่ากันไปนะก็มีพืชคลุมดินมากมายทีแรกสุดจะเป็นแบบนั้นครับจนกระทั่งวันที่ทำบ้านเสร็จลูกกรท่านเดิมกลับมาที่บ้านอีกครั้งหนึ่งเขาก็บอกว่าพี่ดินข้างล่างพี่แย่มากเลยนะเพราะมันคือดินเหนียวที่อยู่ใต้ทรายที่ถูกขุดพลิกกลับขึ้นมาซึ่งผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่บ้านผมนะฮะแต่บ้านผู้คนจำนวนมากเป็นแบบเดียวกันพอดินที่ตอกเสาเข็มแล้วมันขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันเป็นดินเหนียวที่หน้าฝนนะฮะมันไม่น้ำไม่ไหลผ่านน้ำท่วมหน้าแล้งเนี่ยโอ้แตกระแหงเลยครับโอ้แย่มากครับเขาบอกว่าพี่ควรจะแก้ดินพี่ก่อนนะพี่ทำเป็นกระดาษพี่ควรจะแก้ดินพี่ผมก็คิดว่าให้ผมขุดไปทิ้งเหรอครับให้ผมขุดไปแล้วเปลี่ยนดินใหม่เลยครับหมดนี้มันก็หลายตังค์นะครับไม่ใช่ครับเราใช้วิธีการทางชีวภาพได้เดี๋ยวเราให้เป็นหน้าที่ของจุลินทรีย์ครับผมเรียกเขาว่าคนสวน24ชั่วโมงเดี๋ยวผมให้จุลินทรีย์ผมทำงานให้พี่ครับเฮ้ยคืออะไรคือเขาก็บอกว่าพี่ขุดดินขึ้นมา20 เซนหน้าดินขึ้นมา20 เซนก็เป็นทีแข็งๆเขาประทุบโมกป้าให้มันแตกเป็นก้อนนะฮะ2คือเอาเศษอาหารก็คือเศษใบไม้นะฮะเขาก็ไปหาจากไซต์ที่เขาตัดแต่งเศษใบไม้มาแล้วก็คลุกเข้าไปนะครับมีผงบางอย่างที่ทำให้ไส้เดือนมันเลื้อยแล้วมันนิ่มตัวมันลื่นก็ช่วยให้ช้อนชัยไปได้ใช่ไหมฮะก็บักคลุกเข้าไปใช่ไหมฮะเสร็จปั๊บแล้วตอนนี้ในดินมีอาหารเพิ่มแล้วนะครับแล้วถัดมาก็คือว่าเอาจุลินทรีย์ราดผสมจุลินทรีย์แล้วก็รดพอรดเสร็จใช่ไหมฮะก็ด้านบนจะปิดด้วยอะไรดีคลุมด้วยอะไรดีเขาก็ใช้สิ่งที่เรียกว่าชิปไม้เหรอใช่ฮะชิปไม้คือกิ่งไม้ที่เอาไปปั่นในเครื่องนะฮะบางคนจะมีตามบ้านเนาะพอตัดกิ่งไม้มาแล้วก็เลยเอาไปปั่นให้เป็นเศษเล็กๆซึ่งมันคือที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เลยไหมใช่ครับผมก็คือเล็กๆอย่างนี้นี่เลยใช่ถ้าเราไปตามยุโรปก็คือตามข้างทางที่เป็นสวนสาธารณะเนี่ยเขาจะโรยสิ่งนี้ฮะก็คือตัวมันเองมันคือจะมีความนิ่มเยี่ยมแล้วก็นิ่มๆนุ่มๆนะฮะตัวมันเองเนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็นทั้งที่เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ได้แล้วก็คุมความชื้นได้แล้วก็ฝนตกก็ไม่กระเด็นซึ่งสิ่งพวกนี้ฟรีนะครับมันสิ่งที่เหลือจากการตัดแต่งต้นไม้เขาก็เอามาโรยให้แล้วพอโรยเสร็จปั๊บเฮ้ยมันสวยว่ะเดินแล้วมันก็นิ่มแล้วมันก็ดีก็เลยบอกว่าพอมันเริ่มยุบปั๊บก็เลยบอกขอเขาโรยสักรอบได้ไหมครับแล้วก็อาจจะบังเอิญมั้งฮะเห็ดมันก็มาด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นพื้นที่ที่มีชีวิตแล้ววันนี้พอเอาเสียมเอาจอบจ้วงลงไปฮะเจอไส้เดือนเจอสิ่งมีชีวิตอยู่เพราะว่ามันอยู่ได้แล้วก็เป็นทางแก้ปัญหาแบบชีวภาพครับซึ่งผมคิดว่าสิ่งที่ก้องพูดก็น่าจะเปลี่ยนความคิดของหลายคนเหมือนกันที่บางทีพอเรามีพื้นที่โล่งเราจะตั้งต้นด้วยการว่าต้องเป็นสนามหญ้าเท่านั้นนี่ใช่ครับกับอีกความคิดนึงที่พี่ว่าแย่กว่าครับคือมีพื้นที่โล่งเทปูนโอ้ใช่เลยครับอันนี้อยากให้พี่ก้องเล่าให้ฟังเหมือนกันนะฮะซึ่งอินสิ่งนี้มากครับเพราะว่าพี่ได้วิชานี้มาจากอาจารย์ยงยุทธจันดารักษ์อาจารย์เป็นอาจารย์ที่คณะวิทยาศาสตร์จุฬานะครับอาจารย์เสียชีวิตไปละตอนสมัยเรียนมหาลัยเนี่ยเรียนกับอาจารย์แล้วหน้าห้องอาจารย์เนี่ยห้องพักอาจารย์เนี่ยรกสุดๆแกอยู่ห้องชั้นล่างก็อยู่ติดกับสวนของคณะวิทยาศาสตร์แล้วก็รกแบบรกเป็นป่าแล้วก็คนจะพยายามมาตัดของอาจารย์เพื่อทำให้มันคลีนอะไรเงี้ยอาจารย์ก็ไม่ควรจะปล่อยไว้อย่างนี้แล้วแกเขียนป้ายเอาไว้ข้างตรงสวนของแกที่คนด่าว่าให้ตัดหน่อยแกเขียนป้ายไว้บอกว่าสิ่งมีชีวิตทุกอย่างครับควรมีสิทธิในการอยู่บนโลกใบนี้ด้วยตัวมันเองไม่ใช่ว่ามนุษย์เป็นคนชี้ว่ามันควรจะอยู่หรือมันควรจะไม่อยู่อาจารย์บอกว่าคุณใช้แค่ไหนคุณก็ใช้แค่นั้นที่คุณไม่ใช้คุณก็ปล่อยให้คนอื่นเขาใช้ก็เลยบอกว่าถ้าเราสร้างบ้านเราจะไม่เทคอนกรีตเป็นสิ่งที่เราไม่จำเป็นซึ่งคำถามคือทำไมคนเทคอนกรีตมี2เหตุผลแล้วนะครับ1คือมันระบายน้ำดีซึ่งดินพี่ไม่มีปัญหาแล้ว2มันดูเรียบร้อยพี่ก็กลับมาถามว่าเรียบร้อยมันแปลว่าอะไรบางคนรู้สึกมันดูคลีนสะอาดตาดีนะพี่แต่ว่าถ้าเป็นพื้นแบบนี้สามารถทำเรียบร้อยได้มันก็อาจจะโอเคไม่เทคอนกรีตเพื่อให้สิ่งมีชีวิตทั้งหลายแหล่มันอยู่ได้แล้วก็สิ่งที่พี่ว่ามันเซอร์ไพรส์ดีก็คือก็จะเจอตัวตะเข็บเจอหนอนเจอหอยมากมายแล้วที่อาจจะพีคขั้นสูงสุดของระบบนิเวศที่ส่วนตัวคิดว่าบ้าไปแล้วครับมีหิ่งห้อยครับแก๊ปอันนี้ผมก็เซอร์ไพรส์มากวันที่มาคุยข้อมูลกับพี่แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่ามันมีจริงๆนะฮะแล้วก็เห็นพี่ก้องเคยลงโซเชียลไว้ด้วยใช่ครับมันไม่ทำลายหน้าดินมันนะครับบางปีหอยเป็นอาหารของหิ่งห้อยนะครับแล้วก็มีวันนึงพี่เห็นหิ่งห้อยบินก็แบบเฮ้ยหิ่งห้อยบินเว้ยที่พี่ว่าน่าสนใจก็คือว่าพอเราเห็นหิ่งห้อยตอนกลางคืนช่วงหัวค่ำก็แบบทุกคืนเดินมาส่องนะฮะมีหรือเปล่าว่าวันนี้แล้ววันหนึ่งก็ไปเจอแสงวิบวับที่ดินครับก็วันนี้หิ่งห้อยมันเดินบนดินแล้วเจอหลายจุดเลยนะฮะ
แล้วก็แบบเฮ้ยเอาไฟส่องหน่อยดิเฮ้ยมันคือหนอนว่ะหนอนที่ก้นมันเปล่งแสงได้แล้วก็เลยไปเสิร์ชว่าคืออะไรบอกว่ามันคือหิ่งห้อยวัยที่ยังเป็นหนอนอยู่ยังไม่เป็นแมลงนะครับครับก็เลยบอกว่าโหยังไงล่ะก็เราเก็บดินให้มันเป็นดินไงล่ะมันก็เลยมีหนอนซึ่งบางตัวคุณไม่ชอบแต่บางตัวอาจจะเรืองแสงกับหิ่งห้อยก็ได้ก็เป็นสิ่งที่ถือว่าทำแล้วก็คุ้มนะจริงเลยครับแล้วก็เป็นอาหารไก่ด้วยแล้วก็จริงๆอย่างหนึ่งที่อยากให้พี่ก้องพูดเสริมก็คือการที่เราทำพื้นให้เป็นคอนกรีตหมดเลยอ่ะส่งผลต่อเรื่องของน้ำท่วมชัดเจนด้วยนะพี่ถ้ามองในภาพใหญ่ของเมืองเลยนะพี่เรื่องหนึ่งที่บ้านนี้พยายามจะทำฮะคือเรื่องน้ำอยากจะให้เป็นบ้านที่สร้างผลกระทบให้น้อยๆใช่ไหมครับหนึ่งประเด็นคือเรื่องน้ำก็แตกไปได้หลายเรื่องมากๆแล้วก็ครั้งหนึ่งพี่เคยไปดูงานที่อเมริกาครับเขาก็บอกว่าตอนนี้มี movement ใหญ่ในอเมริกานะคือ movement ที่เรียกว่า rain harvesting ทำอะไรบ้างหนึ่งคือเก็บน้ำฝนมาใช้ในบ้านและสองคือบ้านคุณต้องมีพื้นที่ในการรับน้ำให้น้ำมันลงไปเจ๋งว่ะก้าวหน้าว่ะกลับมาก็บ้านไทยก็เป็นตั้งนานแล้วไม่ใช่แล้วก็มีโอ่งเพื่อเก็บน้ำฝนแล้วก็มีลานดินเพื่อให้น้ำมันลงไปแล้วก็พบว่าอย่างช่วงน้ำท่วมคนก็จะบอกว่าน้ำท่วมอีกแล้วคือคิดว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ผู้ดูแลจัดการระบบนะฮะแต่ถ้ากลับมาถามตัวเองว่าคุณมีส่วนอะไรบ้างทำให้น้ำไม่ท่วมก็ถ้าบ้านคุณเทซีเมนต์หมดแล้วให้น้ำทุกหยดออกจากบ้านคุณไปลงท่อระบายน้ำทุกบ้านทำแบบนี้แล้วมันจะไม่ท่วมมันจะระบายทันได้ยังไงพี่คิดว่าอย่างน้อยบ้านเราเนี่ยแหละเราจะไม่เป็นแบบนั้นก็เลยใช้วิธีการไม่ถมที่ดินอย่างแรกนะครับเพราะที่นี้มันอาจจะน้ำท่วมใช่ไหมฮะก็ยกบ้านยกเสาขึ้นไปเลยอาจารย์จะบอกว่ายกเสาขึ้นไปเลยท่วมไปนั่นคือสิ่งที่หนึ่งที่สองก็คือพอเป็นพื้นดินมันก็ดูดซับน้ำต้นไม้ก็ช่วยดูดซับน้ำด้วยแล้วก็ถัดมาคือเก็บน้ำฝนจากหลังคาซึ่งเมื่อก่อนตอนเด็กบ้านเราก็เก็บน้ำฝนมารองเราก็ไม่กินด้วยซ้ำใช่ครับพี่ก็เลยทำหลังคาบ้านเนี่ยมันเป็นเหมือนปกหนังสือสันหนังสือที่มีหน้ากับหลังเนาะด้านหลังก็เก็บลงถังใหญ่ๆจริงจังด้านบ้านก็ทำบ่อซีเมนต์ออกมาแล้วก็เก็บแล้วก็ทำให้บ้านเรามีคลังถังน้ำฝนเก็บไว้ใช้ก็เก็บไว้ใช้สำหรับรดต้นไม้ก็ต่อท่อเลยว่าท่อไหนสำหรับรดต้นไม้ก็เป็นน้ำฝนซะแต่ถ้าเกิดว่าถังหมดก็เติมน้ำประปาเข้าไปในถังได้ครับก็ทำให้เหมือนรดน้ำฟรีครับทุกวันนี้ก็เป็นเรื่องน้ำอีกเรื่องนึงที่อาจารย์จูนทำไว้นะพี่ว่าล้ำมากคือบอกอาจารย์ว่าอาจารย์ครับเรื่อง gray water หรือน้ำที่สกปรกไม่มากอย่างเช่นน้ำล้างมือน้ำอาบน้ำทำอะไรดีน้ำที่ทุกหยดมันต้องไปผ่านถังบำบัดโดยหลักการจากถังบำบัดที่มันค่อนข้างสะอาดแล้วเนี่ยมันก็จะถูกส่งตามท่อนี่แหละฮะออกมาหน้าบ้านแล้วก็ลงท่อระบายน้ำหน้าบ้านที่เป็นน้ำสะอาดแล้วผมก็คิดว่ากระบวนการมันก็โอเคแต่บอกว่าไม่ออกจากถังบำบัดมาผมจะเอาไปใส่ไว้ในบ่อหน่วงน้ำ1บ่อเป็นบ่อปูนที่มีรูให้มันอยู่ในแล้วก็ซึมอยู่ในดินแล้วก็หน่วงเสร็จจนเพียงพอให้ดินใต้บ้านคุณฉ่ำนะค่อยออกไปข้างนอกถามว่าอาจารย์ทำไปทำไมครับก็นี่ไงทำให้น้ำที่ออกจากถังบำบัดมา100แทนจะลงท่อเลย100อาจจะอยู่ในบ้านคุณ50ก็กระจายอยู่ในดินก็ซึมซับอยู่ในบ้านก็กลายเป็นน้ำให้ต้นไม้ด้วยค่อยๆออกมาแล้วก็ออกไปข้างนอกจริงๆแค่50ก็ใช้ประโยชน์ในบ้านก็บอกว่าโอ้ล้ำว่ะซึ่งมันอยู่โครงสร้างใต้ดินนะแล้วมันยากมากหรือมันมีบัดเจ็ตเพิ่มเติมมากไหมครับพี่ก็ตกใจเหมือนที่แกบอกว่าจานระบบมันฟังดูโคตรล้ำเลยจานไม่เลยคุณใช้แค่บ่อซีเมนต์อันเดียวเองบ่อซีเมนต์มา2ท่อนมั้งฮะฝังอยู่ใต้ดินนั่นแหละแล้วก็ค่อยๆซึมไปแล้วก็เจาะรูเลยครับแค่นี้ครับทุกบ้านทำได้ครับจริงครับแล้วก็มองกันว่าถ้าสมมติว่าเราอยากจะช่วยน้ำท่วมจริงๆอ่ะถ้าทุกบ้านทุกครัวเรือนช่วยในการซึมซับน้ำให้หน่อยไม่ใช่ว่ารีบปล่อยออกจากบ้านตัวเองเลยมันจะดีขึ้นเยอะมากเลยใช่ครับก็ถ้ามีที่และทำได้ก็ทำเถอะครับโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ให้พี่ก้องพาไปดูส่วนด้านหน้าของบ้านต่อครับครับผมนี่ก็ชวนพี่ก้องออกมาดูหน้าบ้านนะครับจะได้เห็นภาพรวมของตัวบ้านกันครับอย่างตอนที่อาจารย์จุนออกแบบเนี่ยเขามีเล่าให้ฟังถึงแนวคิดในการออกแบบ exterior ยังไงบ้างครับพี่ก้องคืออย่างแรกเลยฮะอาจารย์ก็ไปทำเรียกว่าเป็น site analysis นะฮะวิเคราะห์ว่าบ้านนี้อยู่ตรงไหนก็พบว่าที่นี่มันเป็นท้องร่องท้องสวนมาก่อนเป็นสวนดอกไม้สวนผลไม้มาก่อนของย่านฝั่งทนนี่คือย่านบางแคนะครับ
แกก็เลยคิดว่าถ้าไหนๆเจ้าของบ้านก็บอกว่าให้ทำบ้านอย่างยั่งยืนแต่พื้นที่นี้มันเคยเป็นสวนมาก่อนอย่างนั้นเลยครับเราก็ทำคอนเซ็ปต์บ้านสวนฝั่งทนกันดีกว่าจะเป็นบ้านเหมือนบ้านมีใต้ถุนนะครับบ้านมีใต้ถุนมีชานไม้แล้วก็มองเห็นระเบียงครับผมก็เป็นบ้านไม้มีความ humble หน่อยๆนะครับซึ่งสิ่งนี้ก็เลยกลายเป็นคอนเซ็ปต์ของทั้งหลังในการจะคิดอะไรก็ตามในการจะซื้อเฟอร์นิเจอร์ในการจะตกแต่งทั้งหมดนะฮะครับทีนี้มีเอลิเมนต์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของหลังคาอันนี้ก็มีเรื่องเล่าเหมือนกันใช่ไหมครับพี่ก้องใช่ครับคือเราอยากให้บ้านนี้เป็นเคสครับเป็นโชว์เคสที่รวมองค์ความรู้รวมวัตถุดิบรวมวัสดุต่างๆนะครับที่ยั่งยืนเข้าไปด้วยกันและที่มีความเป็นไทยแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเรารู้จักอะไรไม่ค่อยเยอะแล้วครับแล้วก็ดันไปรู้จักกระเบื้องดินขอที่ทำที่เกาะยอซึ่งความพิเศษคือมันจะบางใช่ไหมฮะเราคิดว่าเฮ้ยนี่แหละเราอยากใช้กระเบื้องเกาะยอที่บ้านว่ะคือจะเป็นกระเบื้องโบราณที่ยังทำได้ทุกวันนี้แล้วก็มีความแบบภูมิปัญญาโบราณก็บอกอาจารย์ครับผมอยากใช้กระเบื้องเกาะยอครับอาจารย์ก็บอกว่าเฮ้ยมันน่าจะจัดการยากเหมือนกันนะแล้วความแข็งแรงมันก็ไม่ได้มากอาจารย์บอกว่าเอางี้เดี๋ยวผมไปหาให้ใหม่อาจารย์ก็ไปทำเทสมาในภาคกลางเป็นโรงงานกระเบื้องยุคใหม่ว่าเขาสามารถทำให้มันแข็งแรงได้แค่ไหนก็ไปหาจนโรงงานนี่แหละฮะก็เป็นโรงงานที่แข็งแรงสุดว่าเทสความแข็งแรงแล้วดีสุดบอกว่าใช้ตัวนี้นะครับแล้วก็เลยเอามาปูหลังคาทั้งบนทั้งล่างนี่แหละครับใต้กระเบื้องเป็นเมทัลชีทเป็นแผ่นโลหะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้กระเบื้องมันแตกครับน้ำมันก็ไม่เข้างั้นก็แสดงว่าหลังคาของพี่ก้องเหมือนเป็น2ชั้นถ้าเป็นหลังคาข้างบนใช่ไหมข้างบนก็จะมีหลังคากระเบื้องมีเมทัลชีทแล้วข้างล่างก็จะมีโฟมที่ยิงเป็นฉนวนแล้วก็มีฝ้าส่วนลงรถเนี่ยจะมีแค่หลังคากับเมทัลชีทครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะถามพี่ก้องก็คือเรื่องของสัดส่วนบ้านจะเห็นว่าจริงถือว่าตัวบ้านค่อนข้างสูงโปร่งเลยนะครับพี่ครับคอนเซ็ปต์อาจารย์คือบ้านไม่ใช่เครื่องปรับอากาศโครงสร้างมันดีนะฮะเพราะฉะนั้นบ้านมันต้องเย็นแล้วเย็นยังไงได้บ้างคือต้องมีการไหลเวียนของอากาศเพราะฉะนั้นแต่ละชั้นมันจึงค่อนข้างสูงชั้นล่างก็สูงชั้นบนก็สูงมากก็เพื่อให้อากาศมันไหลเวียนดีแล้วก็เป็นสัดส่วนที่สวยทีนะฮะครับอีกหนึ่งเอลิเมนต์ที่ตอนแรกที่ผมเห็นนะฮะผมก็มีความรู้สึกว่าดูเหมือนจะไม่ได้เข้ากับตัวบ้านเท่าไหร่ก็คือตัวประตูลงรถมันดูเหมือนจะโมเดิร์นกว่าบ้านไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าพอได้คุยกับพี่ก้องก็ทำให้รู้ว่าแบบอ๋อจริงๆแล้วมันมีเหตุผลที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังนั่นเองฮะตอนที่อาจารย์ขายเนี่ยอาจารย์บอกว่าภรรยาคนเป็นหมอผ่าตัดอย่างแรกเอาเปลไปก่อนภรรยาจบมือโอ้ยชอบอย่างที่2คุณต้องพร้อมถูกตามตัวออกจากบ้านผ่าตัดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ฉะนั้นคุณต้องพร้อมออกจากบ้านประตูมันต้องพร้อมเลื่อนขึ้นทันทีกดรีโมทแล้วออกไปพุ่งออกไปได้เลยแล้วก็อย่าลืมนะตอนจอดรถเอาหลังเข้าไม่ใช่พุ่งออกไปอาจารย์คิดให้แบบละเอียดมากเลยนะฮะเพลฟังก็บอกว่าโอ้เอาค่ะอาจารย์เอาอาจารย์แต่ว่าพอแก๊ปบอกว่าให้มันเป็นประตูที่ดูใหม่ดูโมเดิร์นเนอะแล้วก็อาจจะกับไม้มาดูไปด้วยกันได้หรือเปล่าครับก็เลยนึกขึ้นมาได้ครับว่าครั้งนึงเคยคุยกับอาจารย์เมื่อนานมาแล้วว่าอาจารย์ทำไมบ้านไทยมันไม่มีคนชอบเลยคนรู้สึกว่าบ้าบอกว่ามันเชยอาจารย์บอกก็ใช่ดิก็ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณสร้างศาลพระภูมิคือเราทำศาลพระภูมิยกมาวางมันไม่คุยกับใครเลยแต่ถ้าคุณเอาวิธีคิดไปวิธีคิดในการจัดการน้ำแสงลมทุกๆอย่างครับเอาวิธีคิดไปเพราะฉะนั้นคุณสร้างอะไรก็ได้สร้างสเกลไหนวัสดุอะไรก็ได้คิดว่าอันนี้อาจจะคล้ายๆกันนะครับเป็นบ้านที่ทั้งหมดเป็นวิธีคิดแต่วัสดุมันก็ใช้ให้ร่วมสมัยได้มากขึ้นแต่ส่วนตัวแล้วผมก็ชอบนะพี่เพราะรู้สึกว่าคือเราจะเห็นว่าอาจารย์จุนเป็นแนวทางแบบนี้แหละซึ่งหลายๆคนเองก็จะมองว่าอาจารย์จุนไม่น่าจะเลือกแบบนี้แต่พอเห็นเลือกแบบนี้ได้เนี่ยแสดงว่าในแนวคิดของอาจารย์เขาก็มีลอจิกบางอย่างที่มันถูกต้องผมมองอีกอย่างนึงด้วยว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของพื้นที่ด้วยนะพี่เพราะว่าการที่มันประตูมันเลื่อนเก็บขึ้นด้านบนมันก็จะเซฟกว่าถ้าพี่ทำเลื่อนทั่วไปมันคงต้องจะไปไหนเลยใช่ปกติมันก็จะเข้าไปหลบซ่อนแต่ว่าก็จะยากนิดนึงฮะมันต้องเสียพื้นที่บางส่วนนั้นไปเดี๋ยวให้พี่ก้องลองเปิดให้ดูได้ไหมได้ครับจริงๆต้องบอกว่านี่คือเป็นประตูแบบชัตเตอร์ดอร์ที่เราเห็นตามแบบโครงการแพงๆนะพี่ครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือเปิดมาก็คือรถแบบว่าในโครงการแบบทาวน์โฮมหรือบ้านราคาแบบลักชัวรี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมทีนี้พอเราเปิดเห็นโรงรถแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าด้านใต้ที่พี่ก้องบอกมันจะมีการยกขึ้นมาเป็นใต้ถุนนิดนึงนะครับอันนี้ยกประมาณเท่าไหร่ครับพี่ก้องถ้าเป็นท้องคานเนี่ยนะฮะคือ1.20 ครับครับทุกคนเวลามาดูบ้านเขาจะถามว่าอันนี้เสร็จหรือยัง แล้วไม่มีอะไรบังเหรอผมก็ทีแรกไม่คิดฮะพอคนทักเยอะมากๆก็เลยถามอาจารย์ครับเอาปล่อยไปอย่างนี้เลยเหรอครับอาจารย์บอกว่าใช่แล้วไม่บังเลยเหรอฮะไม่บัง
เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณบังมันน่ะมีจุดที่บังสายตาเมื่อนั้นแหละสัตว์ร้ายมันจะมามันจะทำรังได้เพราะว่ามันไม่มีใครเห็นแต่ว่าอย่างเงี้ยพอก้มมาก็เห็นหมดก็รู้ว่ามีตัวอะไรมาอยู่มันก็ปลอดภัยแล้วพอเอาหินไปโรยใช่ไหมฮะงูมันก็เลื้อยลำบากมันก็โอเคครับแล้วก็อีกผลหนึ่งที่อาจารย์บอกว่าทำอย่างนี้แล้วดีครับคือว่าใต้บ้านมันจะไม่ชื้นครับเพราะว่ามันจะมีลมพัดตลอดเวลาทำให้การเป็น maintenance มันง่ายขึ้นครับในส่วนของโรงรถตรงนี้เนี่ยด้านบนจะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันคือเหมือนเป็นสวนดาดฟ้าใช่ไหมใช่ครับผมแล้วก็เป็นแมสที่อยู่หน้าบ้านเลยใช่ครับเดี๋ยวเราลองค่อยๆเดินกันขึ้นไปได้เลยครับแต่ว่าเดินไปพี่ก้องคุยเล่าให้ฟังได้นะครับว่ามันเกิดขึ้นมาจากอะไรครับได้เลยครับคือวันหนึ่งฮะเดอะคลาวก็ทำคอนเทนต์แล้วฮะแล้วก็ไปเจอบ้านคนหนึ่งที่เขาใช้หลังคาโรงรถดัดแปลงครับเอามาปลูกเมลอนมั้งครับซึ่งเขาเป็นโรงรถธรรมดาเลยนะครับแล้วก็เห็นว่ามันโล่งๆก็เลยเอามาปลูกเมลอนพี่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยไอเดียมันดีว่ะก็เลยบอกอาจารย์ครับบ้านผมอ่ะพอต้นไม้มันใหญ่มันก็บังเงาทั้งหมดครับพอบังเงาปลูกผักที่ต้องการแสงเยอะมันก็ปลูกไม่ได้เพราะฉะนั้นมันต้องมีพื้นที่ที่โดนแสงเยอะๆหน่อยซึ่งเราเล็งแล้วอ่ะไอ้ตรงนี้แหละน่าจะโดนแดดเยอะทำให้เป็นสวนดาดฟ้าได้ไหมครับอาจารย์ครับบอกว่าได้ดีก็เดี๋ยวทำเป็นพื้นที่จัดการต่างๆให้เราคิดว่าเฮ้ยงั้นทำสวนอย่างเดียวมันก็ไม่ค่อยดีให้โชว์ด้วยได้ไหมจากที่ออกแบบไปให้เป็นมีความเป็นระเบียงล้อไปกับระเบียงบ้านนะครับทีนี้ความยากเป็นอย่างนี้ฮะสวนดาดฟ้าเนี่ยก็ไปศึกษามาจากผู้รู้มากมายอย่างคุณแพรรี่พายและเทพทั้งหลายแหล่มากมายเขาก็บอกว่าต้องระวังเรื่องน้ำนะฮะต้องทากันซึมก่อนเขาต้องมีการเซาะร่องให้น้ำมันอยู่ในร่องแล้วก็ไหลลงท่อระบายน้ำที่ดีไอ้นั่นก็เรื่องหนึ่งคือเรื่องน้ำอันที่2เรื่องความร้อนครับคือส่วนมากแล้วเนี่ยพอดาดฟ้ามันรับแดดเต็มแล้วมันจะสะท้อนเข้าตาแล้วมันแสบตาพอแสบตาเราก็ไม่อยากออกมาเดินสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้งานแพรรี่พายแนะนำว่าทาสีเขียวแบบบ้านเขานะทาสีเขียวมันจะดูเป็นมิตรฝรั่งใช้วิธีการนี้ครับก็คือทาเหมือนเป็นแบบว่าทากันซึมอย่างนี้เลยใช่ไหมครับใช่ครับผมแล้วก็บอกว่าฝรั่งใช้กันเต็มเลยก็โอเคเสร็จปั๊บมาปรึกษาอาจารย์ครับอาจารย์บอกว่าโอเคเรื่องทาสีได้แต่ว่าอย่างแรกคุณต้องมีสิ่งที่เรียกว่าโซล่าร์สแลบก่อนบอกว่าเป็นเหมือนฉนวนเป็นเหมือนอิฐนี่แหละฮะแต่ว่ามีขา4ข้างเพราะฉะนั้นเวลาเอาไปวางแล้วอ่ะตัวอิฐไม่ติดพื้นมันจะลอยขึ้นมาซึ่งมันก็จะเป็นฉนวนด้วยนะฮะแล้วก็กันน้ำได้ด้วยอะไรได้ด้วยประมาณนึงแล้วก็ถ้าอยากทาสีอ่ะคุณก็ทาบนโซล่าร์สแลบนี่แหละเพราะว่าบางยี่ห้อมีสีบางยี่ห้อไม่มียี่ห้อที่เราใช้มันไม่มีก็ลังเลว่าจะทาสีไม่ทาสีดีแต่สุดท้ายพอเอามาใช้จริงๆอ่ะเฮ้ยมันไม่สะท้อนแสงว่ะครับมันไม่เหมือนปูนที่มันจะเข้าตาเราบอกว่ามันไหม้ฮะก็เลยแบบก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละฮะก็เลยเป็นบ้านที่เป็นสีเทากับสีน้ำตาลของไม้เทาของปูนนั่นนะฮะครับแล้วอย่างพวกพืชผักที่อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพืชผักสวนครัวหมดเลยใช่ครับผมเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้ครับแกแล้วก็มีต้นไม้ในดวงใจที่อยากปลูกเยอะแล้วคิดว่าระเบียงเนี้ยมันมี3ระเบียงนะฉันจะปลูกได้3อย่างสินาแล้วบนเนี้ยมีกระบะปลูกต่างๆได้ก็จัดการหลายๆแบบก่อนเนี่ยจะเป็นกะเพรากับโหระพาใช้บ่อยนะฮะก็เลือกมาปลูกแล้วก็มีมะนาวมีส้มจี๊ดนะฮะด้านหลังมีพริกมีมะเขือเทศป่ะครับใช่ครับมะเขือเทศใช่ฮะมีคะน้านะฮะใบงาที่เอาไปกินกับหมูกระทะฮะเป็นเริ่มเลยนะฮะที่ก็เป็นกลุ่มพืชที่เป็นพืชสวนครัวนะครับแล้วก็ถัดมาไม่รู้ท่าไหนฮะไปสนใจเรื่องพืชหอมระเหยพวกสวนบำบัดนะฮะแบบพืชที่มีกลิ่นอย่างนี้นะใช่ครับเห็นตามโรงพยาบาลชอบทำกันเนาะก็จะแบบสวนบำบัดเดินเข้ามาแล้วมันมีกลิ่นก็แบบงั้นขอด้วยก็จะมีโรสแมรี่ลาเวนเดอร์มีมิ้นท์นะฮะอันนี้คือมาเจอแรมนะฮะเป็นญาติกับออริกาโนนะฮะต่างๆนานามากมายก็เป็นพืชที่มีกลิ่นกลุ่มถัดมากลุ่มที่3นะฮะเป็นไม้ดอกเราคิดว่าถึงจุดเนี้ยเราไม่ควรสร้างบ้านเพื่อตัวเองครับแต่เราควรสร้างบ้านเพื่อสรรพชีวิตมากมายก็เลยคิดว่าถ้างั้นเราจะปลูกดอกไม้ให้แมลงยังไงได้บ้างให้เรามีผึ้งให้เรามีชันโรงเพื่อให้มันผสมเกสรต่างๆนานาก็เลยพยายามจะเลือกดอกไม้3ชนิดข้างบนนะฮะฝั่งนี้เป็นมาลัยทองนะฮะก็เลื้อยง่ายโตเร็วออกดอกตลอดเวลานะฮะก็สวยงามนะฮะตรงหน้าแก๊ปนี่คือเล็บมือนางครับเป็นดอกไม้คลาสสิกที่มีมานานหอมเลี้ยงง่ายแล้วก็ไต่ไปดอกตลอดปีนะฮะแล้วก็ฝั่งนั้นนะฮะพี่อ้อยสรัตนรัตน์กาญจนบริตนะฮะแกเป็นนักชีววิทยาแล้วก็เก่งเรื่องธรรมชาติมากๆก็แบบเฮ้ยอยากมีความเป็นพี่อ้อยอยู่ในบ้านเราอ่ะก็บอกพี่อ้อยครับถ้าอยากปลูกดอกไม้เรียกแมลงเข้าบ้านพี่ขอ1,000ได้ไหมครับพี่ เขาก็ให้มาหลายๆพันนะเนอะแล้วก็มี1,000ที่คิดว่าเข้ากับบ้านเราคือว่าสร้อยอินทนิลก็คือดอกสีม่วงๆนะครับผมก็ถามพี่แล้วมันดียังไงบอกว่าป
ปลูกแล้วเดี๋ยวแมลงภู่มันจะมาจะเรียกแมลงภู่ได้เพราะว่าตัวดอกมันใหญ่นะฮะก็เลยมีสิ่งนั้นอยู่ซึ่งก็มาจริงนะครับมาจริงๆพี่ใช่ครับโอ้ก็รู้สึกว่ามันก็มีสภาพชีวิตเกิดขึ้นบนลานนี้แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับคือพี่อินกับเรื่องชันโรงมากครับชันโรงคือผึ้งตัวเล็กจริงๆแล้วมันคือ stingless bee คือผึ้งที่ไม่ต่อยมันไม่ใช่ผึ้งหรอกฮะมันมีน้ำหวานแบบผึ้งแต่ว่าคุณค่าของน้ำผึ้งมันอะเยอะกว่าผึ้งปกติน้ำผึ้งมันเป็นเฟอร์เมนต์เป็นยาแล้วก็ตัวมันเองครับทำหน้าที่ผสมเกสรได้อย่างมีประสิทธิภาพกว่าผึ้งหลาย10 เท่าก็เลยไปซื้อรังชันโรงมาอยู่ด้านหลังนะฮะแล้วก็เลยมันก็มาเลี้ยงมาแล้วก็กินดอกไม้แถวนี้ฮะแล้วก็ช่วยผสมเกสรต่างๆให้ก็มีชีวิตมีแมลงอยู่บนบ้านหลังนี้เราเป็นผู้อยู่อาศัยในโลกถ้าเราคิดแบบนั้นว่าเราก็เป็นผู้อยู่อาศัยในบ้านเราไม่ใช่เจ้าของบ้านนะฮะทำยังไงที่จะคิดว่าเราต้องทำทุกอย่างเพื่อเราแต่ทำยังไงให้ทำทุกอย่างเพื่อทุกๆชีวิตที่มันจะมาอยู่ได้พอคิดแบบนั้นปั๊บมันจะมีชีวิตมากมายเข้ามาอยู่ในบ้านซึ่งพี่ว่าอย่างเงี้ยสนุกกว่าโอ้ดีมากๆเลยครับพี่โอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยผมจะให้พี่ก้องพากลับเข้าไปดูบ้านในส่วนชั้น1ต่อทั้งที่จริงๆตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีส่วนที่เราขึ้นไปเชื่อมกับระเบียงของห้องนอนได้เหมือนกันใช่ไหมฮะใช่ระเบียงส่วนของชั้น2นะครับเดี๋ยวเราจะเดินลงไปด้านล่างแล้วก็เข้าบ้านกันอีกทีนึงครับเราเดินลงจากสวนดาดฟ้านะครับผ่านลงรถแล้วก็กลับเข้ามาที่ทางเข้าหน้าบ้านครับก่อนจะเข้าไปด้านในอยากให้พี่ก้องเล่าถึงมุมนี้นิดนึงครับผมขอเล่าย้อนนิดนึงฮะปกติคนเข้าบ้านจะเข้าจากประตูหน้าบ้านคือประตูนี้อาจารย์จุนบอกว่าขอประตูไม้เก่าคือให้ได้ความรู้สึกของบ้านเก่าอย่างแท้จริงก็ไปหาจนเจอไซส์ที่เหมาะสมพอผ่านสิ่งนี้เข้ามาใช่ไหมครับทีแรกสุดเลยในแบบเนี่ยก็จะทะลุขึ้นไปข้างบนเข้าบ้านเป็นบันไดเดินขึ้นไปครับแล้วก็บอกอาจารย์ว่าอาจารย์ครับผมกลัวว่าวันผมแก่แล้วต้องนั่งวีลแชร์ครับอาจารย์บันไดมันสูงขอทางลาดด้วยได้ไหมครับว่าทางนั้นเอาแบบทางลาดมาก็วนขึ้นมานะครับซึ่งก็เวิร์กเลยนะครับก็เกิดพื้นที่หย่อมหนึ่งตรงกลางที่โล่งๆอยู่ครับภรรยาบอกว่าแพรเป็นหมอฮะเพราะฉะนั้นต้องสะอาดก็เลยขอมีที่ล้างมือแล้วไอเดียเรื่องเฮ้ยไหนจะล้างมือแล้วน้ำทิ้งไหนดีล่ะแต่กระนั้นเลยเอาน้ำให้มันเก็บไปใช้รดต้นไม้ดีกว่าก็เลยทำบ่อต้นไม้ขึ้นมาครับแต่ตรงนี้ถือว่าเก๋เลยนะครับก็คืออ่างเนี่ยจะอยู่ตรงกลางแล้วพี่ก็ทำให้เวลาน้ำที่หลังจากล้างมือแล้วเนี่ยมันไหลลงมาสู่บ่อตรงนี้ต่อใช่ครับอีกเรื่องนึงที่คนถามมาเยอะมากคือรั้วบ้านเสร็จหรือยังมีคนก็ถามว่าสุดท้ายรั้วเสร็จแล้วเป็นยังไงพี่เสร็จแล้วครับคือคอนเซ็ปต์บ้านสวนฝั่งทนนะฮะคิดว่าอย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องเป็นบ้านที่ปลูกผักไว้กินได้ไว้หน้าบ้านเพราะชาวบ้านเนอะเขาจะไม่ปลูกดอกไม้หรือปลูกไซเกาหลีแน่นอนเขาจะปลูกสิ่งที่กินได้เราก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นฉันจะปลูกสิ่งฉันจะกินนะฮะมันก็เลยมีเนี่ยฮะมีแก้วมังกรนะฮะกลางคืนเนี่ยคนที่จะผสมเกสรให้แก้วมังกรคือค้างคาวครับดอกมันจะบานตอนกลางคืนสีขาวแต่แล้วก็ค้างคาวก็จะมาผสมเกสรอย่างที่นี่เคยมีมาค้างคาวมาป่ะเนี่ยมีฮะที่นี่มีค้างคาวอยู่แล้วฮะพี่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยแทนที่ดูมันบินบนฟ้าดูมันบินบนดอกไม้ดีกว่าเลยปลูกแก้วมังกรไว้ด้วยครับมีชะอมนะฮะมีพริกไทยตรังนะฮะมีแตงกวาครับพี่เพิ่งพบว่าแตงกวาเป็นไม้เลื้อยที่สวยคือดอกก็สวยใบก็สวยแล้วก็เลื้อยง่ายผมก็ไม่รู้นะพี่ว่ามันเป็นไม้เลื้อยอย่างเงี้ยนะใช่ครับก็เลยปลูกประดับได้เลยครับได้กินลูกด้วยนะครับจริงๆการที่พี่ดีไซน์รั้วที่เป็นรั้วเหล็กให้ไม้เลื้อยแบบนี้เนี่ยอันนี้มันก็ต้องถูกคิดไว้ก่อนใช่ไหมฮะว่าแบบไหนถึงจะเลื้อยได้ดีใช่ครับจริงๆปรึกษาทีมสถาปนิกแล้วครับถามอาจารย์จุนว่าอาจารย์ครับแล้วรั้วบ้านยังไงดีเขาก็บอกว่าแบบนี้แหละราคาประหยัดแล้วก็ไม้เลื้อยได้ดีด้วยครับก็เลยมีทำให้คนหลายคนถามว่ารั้วเสร็จแล้วจะเป็นยังไงครับก็จะเขียวเต็มหมดเลยใช่ครับแต่ผมแค่สงสัยว่ารั้วเนี่ยมันไม่ใช่ตรงๆเรียบๆฮะบางทีมันก็จะมีส่วนเว้าเข้าไปด้วยอย่างนี้ใช่ครับเรียกว่าเป็นเหมือนรั้วยุคใหม่นะครับก็มีลูกเล่นให้มันไม่ทื่อจนเกินไปครับครับโอเคฮะเดี๋ยวให้พี่ก้องพาเข้าไปดูด้านในบ้านนะครับถ่ายบ้านพี่ก้องก็เหมือนได้เจอทุกฤดูเลยครับพี่เป็นการทดสอบบ้านทั้ง3ฤดูเลยนะครับว่าบ้านหลังนี้ทั้ง3ฤดูจะเป็นยังไงสิ่งหนึ่งที่อาจารย์จุนเขาตั้งใจออกแบบก็คือกระเบื้องระเบียงชั้นบนนะฮะคือมันจะต้องเป็นกระเบื้องลอนๆเสมอ
เหตุผลคือเอาไว้ดูฝนตกนะมันจะเห็นฝนตกเป็นเส้นซึ่งข้างบนคงจะชัดนะครับทำให้เวลาฝนตกเราจะอยากดูมันไม่คิดว่าเป็นภาระว่าตกอีกแล้วตกทำไมวะก็กลายเป็นนั่งชมความแปลกของฝนได้ครับโอเคฮะเดี๋ยวให้พี่ก้องเล่าให้ฟังถึงพื้นที่ส่วนนี้นะครับแต่ว่าเราเห็นชั้นหนังสือแบบซึ่งก็แน่นอนฮะด้วยความที่พี่ก้องเองเป็นนักเขียนนะครับแล้วก็ทำงานด้านสื่อด้วยผมให้พี่ก้องเลือกหนังสือเล่มนึงก่อนเลยได้ไหมฮะที่คิดว่าเป็นเล่มที่พี่ชอบที่สุดฮะยากเลยครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คำถามที่ยากมากแต่ว่าถ้าจะคุยเรื่องบ้านต้องหยิบเล่มนี้ครับเมื่อกี้ก็ให้เราไปคุยกันหลังไมค์แล้วว่าให้พี่ก้องเลือกไว้แล้วนะฮะครับผมต้นไม้ใต้โลกใช่ครับเป็นหนังสือของตัวเองนะครับเขียนเอาไว้เมื่อน่าจะ10 กว่าปีก่อนฮะนานนะฮะคือครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นยุคที่คนตื่นตัวเรื่องสังคมสิ่งแวดล้อมใหม่ๆนะครับแล้วก็ตอนนั้นยุคนั้นถ้าอยากทำดีทำอะไรล่ะใช้ถุงผ้าคนละใบปิดไฟคนละดวงนะฮะมันก็อยู่ประมาณนี้แต่เคสเนี้ยเราไปพบว่าคนทั้งโลกอ่ะเขามีมุมมองการแก้ปัญหาอีกหลากหลายปัญหาด้วยวิธีการที่ครีเอทีฟแต่ว่า impact นะแล้วก็อยากเอาสิ่งนั้นมาแชร์ก็เลยเกิดเป็น100ความคิดคันๆของคนอยากเปลี่ยนโลกแล้วถามว่าทำไมถึงหยิบเล่มนี้มาก็เพราะว่าบ้านหลังนี้ครับอยากให้เป็นอย่างนั้นคือเป็นเหมือนอาจจะเป็น100จุด100เคส100เรื่องในการสร้างบ้านที่เป็นมิตรกับโลกแล้วก็เป็นมิตรกับตัวเราเองด้วยครับทีนี้มาถึงพื้นที่ส่วนใจกลางของบ้านก็ได้นะฮะก็คือจะเป็นพื้นที่ส่วนนั่งเล่นรับแขกนะครับโต๊ะทำงานด้วยนะครับผมคิดว่ามันก็เป็นหนึ่งพื้นที่สำคัญพื้นที่ตรงนี้ตอนแรกบอกอาจารย์จุนไว้ว่ายังไงบ้างครับคือเราเป็นเจ้าของบ้านที่อาจจะประสบการณ์น้อยมากเพราะฉะนั้นจึงไม่ค่อยเห็นฟังก์ชันแต่เห็นเรื่องวิชวลคือมองเห็นวิชวลมากกว่าคือพอเราไปเปิดเรฟเฟรนซ์บ้านที่เราชอบนะฮะมันก็จะเป็นบ้านไม้ที่โล่งๆนะครับแล้วก็มีชั้นหนังสือเป็นฉากหลังอันนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่าโอ้ยสวยจังเลยถ้าฉันมีบ้านนะไอ้ผนังของโถงเนี่ยทั้งผนังต้องเป็นชั้นหนังสือคือส่วนตัวแล้วความขลังเราจะรู้ถึงห้องสมุดเนาะชั้นหนังสือในห้องสมุดเนี่ยมันจะไม่มีหน้าบานปิดมันจะเปิดโล่งๆนะฮะแล้วก็เห็นชั้นหนังสือสวยๆไม่มีกระจกมาสะท้อนนี่ความฝันเลยฮะแต่คิดว่าต้องทำแบบนั้นแต่ว่าคนทักท้วงเยอะเหลือเกินครับตั้งแต่ภรรยาคนนู้นคนนี้ก็ทักท้วงว่าเอากระจกซะหน่อยไหมมันจะได้ไม่ฝุ่นกันมอดได้นะอะไรเงี้ยฮะสุดท้ายก็ไม่ไหวฮะก็เลยแบบงั้นก็ติดกระจกกันแล้วกันแล้วก็คิดว่าจะทำบิวอินครับแต่ที่นี่ฮะช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เราเดินเข้าร้านเฟอร์นิเจอร์วินเทจเยอะเช้าวินเทจเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างจะไม่ค่อยชอบบิวอินเหตุผลหนึ่งเขาจะบอกว่าเวลาคุณเลิกใช้มันนะคุณขายมันไม่ได้นะก็บอกว่าเฮ้ยจริงว่ะว่ะแต่ว่าถ้าเฟอร์นิเจอร์เบื่อยังเปลี่ยนแล้วก็ขายออกได้คนยังใช้ต่อได้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะฉันจะทำลอยตัวดีกว่าทำตู้สื่อลอยตัวแล้วก็ไปหาซัพพลายเออร์หาร้านทำแล้วก็ไปเจอร้านนึงที่บ้านถวายฮะเขาทำด้วยไม้รังเท่านั้นคือไม้เนื้อแข็งฮะไม่เต็งไม้รังนะทั้งร้านน่ะทำแต่ไม้เนื้อแข็งแล้วก็แบบเฮ้ยดีว่ะก็เลยติดต่อทำเอาวัดขนาดไปแล้วเขาก็บอกว่าถ้างั้นเอางี้ซอยเป็น8ตู้ดีกว่าส่งจากเชียงใหม่มาได้ครับแล้วก็ให้ผู้รับเหมาเราเรียงให้นะฮะก็พอดีเป๊ะแล้วก็สวยงามในราคาที่ประหยัดมากประหยัดกว่าบิวอินเกือบครึ่งนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือพอเป็นไม้เนื้อแข็งไม่ต้องห่วงว่าเป็นตกท้องช้างเพราะหนังสือมันหนักมันก็เลยอยู่ได้อย่างสบายครับอย่าง8ตู้ที่บอกก็คือข้างล่างมันจะเป็นตู้ที่สูงหน่อยใช่ไหมครับใช่ครับใช่แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นตู้ที่สั้นลงมาหน่อยแล้วก็เรียงกันต่อกันเป็นโมดูลนะครับจริงๆถ้าวันนึงมีความคิดอยากปรับเปลี่ยนพื้นที่ก็ได้เช่นเดียวกันใช่ครับก็เอาออกแล้วก็สามารถขายตู้นี้ได้ครับแล้วก็ถ้าเรื่องเฟอร์นิเจอร์นะครับคือผมเพิ่งไปมูลนิธิกระจกเงามาครับคุยกับพี่หนูริ่งเนาะแล้วก็เขามีโซนขายเฟอร์นิเจอร์ด้วยไอ้เราก็เดินตึกแดงมาอย่างเนิ่นนานแล้วก็มีความคิดว่าเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ในกระจกเงาเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็ถามพี่หนูริ่งครับเฟอร์นิเจอร์พี่เนี่ยมีแบบตัวเด็ดๆบ้างไหมเขาบอกกล้องรู้ไหมว่าเฟอร์นิเจอร์ในเมืองไทยเนี่ยมันไม่ได้ทำเอาไว้ให้ใช้งานนานส่วนใหญ่ที่เราเห็นนะคือไม้อัดคืออายุการใช้งานมันก็จะสั้นๆใช่ไหมครับแล้วก็พร้อมให้พังงั้นเรื่องก่อนแล้วเอาเศษไม้มาอัดกันนะฮะแล้วก็โดนน้ำทีก็บวมแล้วก็อาจจะพังอะไรเงี้ยครับบอกว่าเพราะฉะนั้นน่ะมันไม่มีทางเป็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์ยุโรปหรอกที่มันอยู่ได้50ปี100ปีเพราะว่าเราทำแค่10ปีก็เก่งแล้วมันจึงไม่เอื้อให้เกิดการใช้ซ้ำซึ่งเขาบอกว่าน่าเสียดายเราฟังก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเราต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้าน
อย่างแรกเลยมันควรจะประหยัดเราไม่ได้ตังค์เยอะ อย่างที่2เลยคือมันควรจะยั่งยืนแปลว่าอะไรได้บ้าง1ไม่สร้างขยะใหม่ก็เลยตัดสินใจว่าเราจะใช้เฟอร์นิเจอร์เก่าทั้งหมดมือ2หรือวินเทจนั่นเองพยายามให้ได้เยอะที่สุดฮะยกเว้นอันที่ไม่ได้จริงๆนะฮะแต่ว่าอย่างเอาจริงที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือหมดเลยไหมครับของเก่าหมดเลยฮะใช่ของมือ2หมดเลยตัวนี้ยังดูใหม่อยู่นะพี่ใช่ฮะอันนี้ก็จากสแกนดิเนเวียเห็นไหมครับกับอีกอันที่2ฮะแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆคือต้องสั่งทำก็ขอสั่งทำด้วยไม้เก่าคือใช้ไม้หรือก็เป็นไม้เก่านะฮะนี่คือโจทย์ที่กับเจ้าทางบ้านที่เป็นนะฮะแล้วเกิดอะไรขึ้นก็เกิดการกระบวนการไปหาเฟอร์นิเจอร์ที่เข้ากับบ้านเราแล้วเราพบสิ่งหนึ่งครับไม่น่าเชื่อเราเจอโซฟาหรือเก้าอี้หนังแท้อายุตั้งแต่ยุค50นะครับมิดเซนจูรี่ที่ดีไซน์สวยแต่ว่าราคาถูกกว่าเฟอร์นิเจอร์ใหม่นั่นแหละครับก็เลยเป็นที่มาการเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้ามาในห้องนี้ครับแล้วส่วนใหญ่แหล่งที่พี่ก้องไปดูนี่คือที่ไหนบ้างฮะ2ที่ฮะอันที่1คือตึกแดงจะรู้จักตึกแดงนี่เป็นที่หลักกับ2คือร้านใน IG แล้วก็จะมีร้านที่เราชื่นชอบนะฮะแล้วก็ติดตามเยอะมากนะแล้วก็ถ้าเป็นเก้าอี้ก็ต้องวัดดูขนาดดีๆแล้วก็สั่งมาแต่จริงๆผมก็เห็นด้วยว่าในแนวทางการเลือกใช้ของเก่ามันไปตอบเรื่องความยั่งยืนแน่ๆครับอย่างผมเองเป็นดีไซเนอร์ผมก็ยังเคยคิดแล้วก็เคยคุยกันเลยว่าในฐานะของการที่เราเป็นดีไซเนอร์เนี่ยเราผลิตสิ่งใหม่ขึ้นมาตลอดดังนั้นมันก็คือวันหนึ่งมันเป็นขยะนะพี่แล้วถ้าเกิดมันยังไม่ถูกใช้งานได้อย่างสมระยะเวลาของมันจริงๆอะพี่มันก็ดูจะน่าเสียดายไปนิดนึงนี่นะฮะใช่เลยครับแล้วอย่างพื้นที่มุมเนี่ยครับก็คือเป็นโต๊ะทำงานของพี่เลยใช่ครับผมปกติแล้วพี่ก้องทำงานยังไงครับถ้าให้จินตนาการเป็นภาพว่าต้องมีโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์หรืออะไรยังไงไหมใช่ครับก็มีคอมพิวเตอร์ที่ใช้นั่งพิมพ์งานเป็นหลักโทรศัพท์บ้างนั่งพิมพ์งานบ้างก็เลยพยายามไปซื้อเก้าอี้ทำงานที่เป็นเบาะหนังแล้วก็นั่งซัพพอร์ตหลังแล้วก็ดูเข้ากับบ้านได้มีที่รองแขนอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมส่วนภรรยาก็ทำงานบนคอมดูเคสคนไข้ดูฟิล์มเอ็กซเรย์อะไรเงี้ยฮะก็นั่งอยู่ด้วยกันก็จะเป็นโต๊ะทำงานต้องใช้การใช้งานนะครับครับและอย่างตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่นั่งดูทีวีใช่ครับก็ทำให้เรามีพื้นที่ในการติดตามลิเวอร์พูลของเราได้ทุกแมตช์ที่ตรงนี้ครับโอ้ยช่วงนี้ก็ไม่อยากออกตัวเยอะนะหวังว่าตอนออนแล้วฟอร์มเราจะกลับมาดีขึ้นหวังว่าจริงๆผมคิดว่าผมจะออนแดงเดือดเลยพี่ออนวันแดงเดือดนี่แหละครับหวังว่าครับหวังว่าเราจะได้ผลการแข่งขันที่ดีในวันนั้นครับแล้วก็นอกจากนั้นมุมทำงานแล้วก็มุมนั่งเล่นตรงนี้ก็จะเห็นว่าสามารถเชื่อมโยงไปยังพื้นที่เซมิเอาท์ดอร์หรือเอาท์ดอร์ข้างนอกได้นะครับใช่เลยครับอาจารย์จุลพรบอกว่าเขาตั้งใจให้ตรงนี้มีฟังก์ชันเรียกว่า2รูปแบบที่1คือทางกายภาพอันที่2คือทางสายตาอะไรกันนะครับทางสายตาคือเป็นไว้มองออกแบบให้มองไปก็เห็นพื้นที่ส่วนในพื้นที่ส่วนนอกเห็นต้นไม้มันก็รู้สึกว่าปลอดโปร่งอันที่2คือเรื่องการนั่งจะเอาแบบให้1คือนั่งเก้าอี้อันนี้เบสิกนะฮะ2คือนั่งพื้นก็จะสบายแล้วก็รู้สึกเย็นชิลคนชอบนั่งพื้นกันมากนะครับแล้วก็อันที่3คือถัดไปจะเจอพื้นปูนเราสามารถนั่งพื้นปูนแบบห้อยขาก็ได้หรือเอาหลังพิงผนังปูนก็ได้ซึ่งพี่ก็เพิ่งรู้นะอาจารย์จุดมานั่งให้ดูว่าผมเอาแบบเป็นนั่งแบบนี้ได้ด้วยนะครับมันก็จะมีหลังพิงถ้าเกิดว่าไม่อยากเล่นพิงหลังก็เป็นนั่งห้อยขาที่ระเบียงนอกสุดก็ได้มันก็สามารถใช้งานได้หลายแบบเราลองดูพื้นไม้ก็จะเห็นว่าเป็นไม้ที่หน้ากว้างนะครับอันนี้คือเลือกเป็นไม้อะไรแล้วก็จริงๆผมจำได้ว่าพี่ก้องบอกว่าอาจารย์จุนเนี่ยจะมีการสเปคให้ละเอียดเลยว่าส่วนไหนใช้ไม้อะไรใช่ครับแล้วก็มีวิธีการเลือกไม้จากแหล่งที่ควรจะเลือกด้วยใช่ไหมครับใช่ครับอาจารย์บอกว่าพื้นบ้านเนี่ยคุณต้องเน้นตะแบกป่าเพราะว่ามันแข็งลายมันสวยนะฮะแล้วก็ที่มาของมันก็สำคัญคือในบ้านเนี้ยมีไม้ทั้งหมดประมาณ6-8ชนิดผมก็จำตัวเลขไม่ได้แน่ชัดนะครับความหนาของไม้ไม่เท่ากันความกว้างไม่เท่ากันเพื่อให้ประหยัดตังค์นะครับอาจารย์จุนก็เลยแบบสเปคที่ส่งไปให้ผู้รับเหมาก็มีคนช่วยหาไม้ให้ชื่อช่างไพโรจน์เนี่ยเขาก็ต้องไปตามแหล่งไม้มือสองนะฮะโกดังไม้แบบนั้นนะครับไปถึงเจอแล้วปั๊บแล้วก็แบบยังซื้อไม่ได้ต้องถามก่อนว่ารื้อมาจากไหนถ้ารื้อมาจากโรงพยาบาลหรือมาจากโรงพักไม่เอาจะเอาจากโรงเรียนเอาจากที่มันมีความเป็นมงคลในชีวิตเพราะอาจารย์เขาเชื่ออย่างนึงฮะเขาเชื่อว่าทุกอย่างมันมีพลังอยู่ครับอาจจะเชื่อแบบชินโตนะฮะทุกอย่างมันมีชีวิตมีพลังอยู่แล้วก็ถ้ามันสะสมพลังที่ดีมา
มันจะทำให้ปล่อยพลังที่ดีไปสู่คนที่อยู่ด้วยแต่ถ้ากลับกันมันสะสมพลังที่แย่มาเราอยู่ก็จะเป็นทุกข์อาจารย์ก็เลยพยายามจะส่งเสริมให้ตอนสร้างบ้านน่ะอยากให้ช่างมีความสุขให้ช่างสร้างบ้านได้มีความสุขพลังความสุขของช่างจะได้เข้าไปอยู่ในทุกอย่างในบ้านโอ้โหเขาเป็นหนึ่งแนวคิดที่ลึกซึ้งนะครับครับเดี๋ยวอยากชวนพี่ก้องมาดูสเปซมุมนี้นิดนึงนะครับแล้วจะเห็นว่ามีการทำเป็นดับเบิลรูมที่เชื่อมขึ้นไปถึงชั้น2ด้านบนด้วยครับผมคือคอนเซ็ปต์ของอาจารย์คือเรื่องลมเรื่องความร้อนนะฮะอย่างที่บอกว่าต้องเปลี่ยนพลังงานเพราะฉะนั้นบ้านมันต้องเย็นนะฮะการที่มีพื้นที่ที่ทะลุขึ้นไปได้ยาวๆให้ลมมันได้ไหลขึ้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญจุดเนี้ยอย่างที่บอกว่าจุดที่ลมไหลเข้าออกเป็นช่องนี่คือช่องลมเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยเหมือนกับว่าให้จุดนี้จุดที่ดึงลมร้อนขึ้นข้างล่างก็เข้าแล้วก็กระจายออกไปแล้วก็มีลมจากต้นไม้ไหลเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่าหน้าต่างเยอะมากนะครับรอบบ้านตรงนี้ก็เป็นอีก1ช่องเปิดที่มันเชื่อมกับทางหน้าบ้านตรงกับหน้าประตูบ้านเลยนะครับใช่ครับเป็นช่องลมของบ้านที่พอเปิดมาก็ลมโฟลว์เย็นสบายแล้วก็จะโฟลว์ไปด้านหลังซึ่งเป็นส่วนที่จะขึ้นไปสู่โถงบันไดนะครับใช่ครับผมตัวนี้ฮะก็เป็นตู้รองเท้าอะครับอย่างที่บอกว่าเราก็พยายามจะใช้เฟอร์นิเจอร์เก่าแต่ถ้าต้องทำใหม่เนี่ยก็พยายามใช้ไม้เก่าแล้วสิ่งที่ต้องสั่งทำพี่ขนาดพอดีนะครับอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่ามันเป็นไม้เก่าที่พี่ค่อนข้างชอบไม้ที่มีร่องรอยเห็นว่าเป็นไม้เก่าแล้วก็บอกว่าก็ไม่ต้องขัดเรียบอะครับให้มันยังมีรอยอยู่ก็จะเห็นสิ่งนี้อยู่บนหน้าตู้ข้างบนนะครับหน้าตู้หรืออย่างตู้ตรงทีวีก็จะเห็นว่ามีความเป็นไม้เก่าซึ่งยิ่งเป็นรูเป็นร่องรอยการใช้งานยิ่งชอบหรือถ้ามองพื้นบ้านก็จะเห็นความไม่ละเอียดของบ้านเช่นมีรอยตะปูสีดำๆอยู่เป็นรอยไม้ก็เก็บไว้แล้วฮะก็ได้รู้ว่ามันเคยเป็นอะไรมาอีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตก็คือผมมีคุยเรื่อง proportion สัดส่วนบ้านตั้งแต่ตอนอยู่ข้างหน้าว่ามันเป็นบ้านที่ดูสูงโปร่งนะครับซึ่งพอเราเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นว่าชั้น1เองก็สูงอย่างที่พี่ก้องบอกชั้น2เองก็ยิ่งมองขึ้นไปนี่ยิ่งเห็นเลยว่ามันสูงมากนะครับแต่ผมรู้สึกว่าวิธีการในการจัดการพวกประตูหรือหน้าต่างมันจะอยู่ในสเกลที่มันไม่ได้สูงมากตอนนั้นเราก็จะไม่รู้สึกว่ามันแกรนเหมือนแบบทั่วๆแบบเหมือนแกรนเกินพอดีนะครับเนี่ยอย่างเราดูตรงนี้เองก็ตามครับประตูครัวกับแนวของหน้าต่างเนี่ยก็จะอยู่ในระดับที่แบบผมว่ามันไม่ได้สูงมากเนี่ยครับเท่าที่เดาจากแบบอาจารย์นะครับพอไปแกะแบบมาเนี่ยไปแกะจากแบบประตูหน้าต่างครับเราพบว่าไซส์ประตูหน้าต่างทั้งหมดมันอิงสัดส่วนแบบประตูโบราณแล้วก็ขนาดก็ใกล้เคียงกับของเก่าก็เดาว่าอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งก็ได้นะครับซึ่งจริงๆผมว่าอย่างไอ้ดีเทลตรงนี้ก็ส่งผลต่อความรู้สึกเหมือนกันคือเราเข้ามาเนี่ยเราจะรู้สึกว่า feeling ของ space โปร่งโล่งแต่ว่าเวลาเราเดินเข้าสู่จุดต่างๆมันก็ยังคงมีส่วนของประตูหน้าต่างที่ยังคงดึงเรากลับมาว่าแบบโอเคคุณไม่ได้โวงเวงหรือโองอาเสมอไปตลอดเวลาที่อยู่ในบ้านอีกเรื่องนึงฮะเรื่องการระบายอากาศใช่ไหมฮะเพราะที่นี่มีขนาดค่อนข้างสูงและความร้อนขึ้นไปแล้วเนี่ยมันต้องออกให้ได้ด้วยครับแล้วก็สงสัยว่าอาจารย์จะออกยังไงล่ะก็อาจารย์พยายามในเรื่องแสงธรรมชาติก็จะมีช่องกระจกแล้วก็ลมต้องออกได้โอเคกระจกอยู่ที่สูงก็ได้อยู่แล้วก็เอาลมออกทำยังไงวะอาจารย์บอกว่าบานกระทุ้งเราก็คิดว่ากระทุ้งไงวะแล้วใครจะขึ้นไปกระทุ้งหรือจะเป็นแบบโบราณที่ไขเป็นเหล็กก็ขึ้นไปข้างบนเนี่ยอาจารย์บอกว่าคุณเดี๋ยวนี้มันมีมอเตอร์แล้วก็อาจารย์ก็เลยออกแบบมาให้เป็นแบบมอเตอร์ติดพอกดปั๊บมันก็ตุดอยู่ตรงไหนก็ตามมันก็สามารถเปิดเพื่อให้ลมออกได้ก็เป็นการเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่ฮะไปรวมกับภูมิปัญญาโบราณได้ครับอย่างตรงชั้น1ที่เราอยู่เนี่ยก็จะมีส่วนที่เหมือนเป็นคอ2นี้นะพี่ใช่ครับตรงนั้นก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะกดแล้วก็กระทุ้งด้านบนได้หน้าประตูทางเข้าหลังก็มีด้วยใช่ครับครับแล้วก็ในห้องนอนอะไรเงี้ยจุดสูงๆก็มีก็จะมีเหมือนกันใช่ครับครับต่อเนื่องจากส่วนทำงานแล้วก็นั่งเล่นครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูส่วนของครัวกันนะครับแต่จะเห็นว่ามีการออกแบบให้2พื้นที่นี้มันเชื่อมต่อกันนะฮะเป็นความตั้งใจเลยฮะคือในบรีฟเนี่ยฮะคิดว่าชีวิตที่เราใช้เยอะสุดในแต่ละวันเนี่ยคือ1ซื้อโต๊ะทำงานดูบอลแล้วก็ในห้องครัวแล้วก็ทำคอมบูชาทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยครับแล้วก็คิดว่าทำยังไงนะให้2พื้นที่นี้มันเชื่อมหากันได้แต่ถ้าทำครัวแล้วมีกลิ่นมีกลิ่นมันก็ปิดกันได้อาจารย์ก็เลยทำสิ่งนี้ให้เป็นเหมือนมองเห็นกันเนาะแล้วก็มีแบนเฟียมอยากปิดอยากเปิดก็ได้เหมือนกันก็เลยเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกันมองเห็นกันก็ได้จะแยกจากกันก็ได้ครับซึ่งบ้านพี่ก้องเองก็จะไม่ได้มี pantry หรือว่าครัวโชว์ครัวฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นพื้นที่ครัวไทยเลยแต่เดี๋ยวก็จะเข้าไปดูแล้วก็จะเห็นเลยครับว่ามันเป็นเหมือนครัวบวก dining บวกอะไรที่แบบ
คือถูกคิดมาให้มีฟังก์ชันที่ตอบการใช้ชีวิตแบบของพี่ก้องกับแฟนจริงๆนะฮะ ครับ โอเคเดี๋ยวให้พี่ก้องพาเขาไป ครับ ดู ผม